no sprinting, and very little high intensity running afterwards. เนาะหลังจากเราเฮ็ดเป็นเราได้เป็นสปรินต์ไลน์เนาะหลังจากนั้นเนาะเป็นคือเราบ่ใส่ความเข้มข้นไลน์เนาะหลังจากนั้นคืออันนี้สำหรับ5นาทีเราสปรินต์เป็นไลท์เทื่อหลังจากนั้น5นาทีเราบ่สปรินต์เลย And then again he's ready to work again 10 minutes with a lot of high intensity running and sprinting, 10 minutes with almost nothing. อันนี้คือการพอโจเห็นอยู่ใน10นาทีแต่นาทีที่2หดนาทีที่30เนาะเราเล่นหลายหลังจากนั้นหดนาที45เป็นเราเล่นบ่ได้แล้วเนาะเพราะเราเมื่อยเนาะ Same in the second half, most intense periods in the second half, most sprinting of the game, no sprinting at all, very little sprinting, 10 minutes. So this is clearly periods where players are fatiguing. คือพอโจเห็นนาที50พอนาที55เราสปรินต์ไลน์เนาะเราใส่แฮงไลน์หลังจากนั้นสำหรับ10นาทีบ่มีสปรินติ้งเนาะเพราะเป็นหยังเพราะเราเมื่อย I showed you this one a few days ago. The three most intense periods. พอโจเคยเห็นเนาะเราเคยอธิบายอันนี้ Afterwards, fatigue. หลังจาก5นาทีที่นักกีฬาใส่แฮงไลน์หลังจากนั้นเนาะเป็นคือบ่มีแฮงแล้วเนาะเมื่อย And I showed you this that when we look at, we can calculate this as a fatigue index, which is the percentage drop that we have in the game. เนาะเป็นคืออันนี้ก็คือกันเนาะหลังจากนักกีฬาเล่นไลน์เนาะใส่สปรินติ้งไลน์หลังจากนั้นเราคือเมื่อยเนาะ5นาทีหลังจากนั้น5นาทีเราเมื่อยแท้เนาะ And just to show you that if we take out all these peak periods and the next 5 minutes following these periods, high intensity running both for elite men and women players are lower than the average 5 of the game, which shows us that this is a critical period where the individual player is vulnerable. อันนี้สีดำเนาะเป็นคือทีมผู้ชายสีขาวเป็นทีมผู้หญิงแต่ว่าตัวที่เราอยากพอเจ้าเข้าใจหลังจาก5นาทีที่นักกีฬาใส่แฮงไลน์เราเมื่อยอีหลีเนาะให้พวกเจ้าเข้าใจอันนี้ดีเนาะ And we can calculate this as a fatigue index, and here's an example of one fullback, the fatigue index being very high in an intense game and being markedly lower when you have like a normal game. So there is some game-to-game variability in this. อันนี้เป็นเมื่อยละของนักกีฬาตรงเต้เนาะอันนี้ตำแหน่งเป็นแบ็กไซด์หรือเป็นแบ็กขวาและอันนี้สีแดงเป็นอยู่ในเกมที่บางทีผู้ต่อสู้เป็นผู้ต่อสู้บ่อ่อนเนาะเป็นผู้ต่อสู้เก่งหลายเนาะแต่ว่าสีฟ้าเป็นเกมละเนาะบางทีผู้ต่อสู้มันสู้สีกันเนาะเป็นผู้ต่อสู้บางทีอ่อนเนาะ And we see that when we try to make a correlation analysis of how much high intensity running a player can do in the peak periods, it's actually correlated quite well to yo-yo intermittent recovery level 2 performance. อันนี้คล้ายๆกันเนาะอันนี้เป็นคือความเข้มข้นของนักกีฬาตอนเราเล่นมันคล้ายๆกันตอนเราเฮ็ดโยโย่เทสมันคือกันเนาะโยโย่เทสเบอร์2 So this shows us that this is a physiological phenomenon. เป็นคือตอนเขาเจ้าเฮ็ดโยโย่เทสมันมีเหตุผลเนาะเป็นอย่างต้องเล่นจากเม็ดเนาะจากนาที So to conclude, fatigue occurs during the most intense periods of the game, and the degree of fatigue, like how big this problem is, can be expressed based on match analysis using fatigue index. แน่นอนเนาะมีเวลาของนักกีฬาหลังจากนั้นเราเฮ็ดเต็มที่เนาะคือพอจอได้เฮ็ดเนาะหลังจาก5นาทีเป็นคือเราเล่นบ่ได้เนาะเราบ่มีแรงแล้วอันนี้เป็นคือเป็นปกติเนาะ And it correlates to, it's related to the ability to perform intense intermittent exercise. So it shows that if you have a high anaerobic training status, you will perform well in these periods. หลังจากนั้นการปฏิบัติของนักกีฬาเนาะถ้าเราเมื่อยเรามีเมื่อยล้าการปฏิบัติของเราลงแต่ว่าถ้านักกีฬาเป็นฟิตเนาะการปฏิบัติของเราคือเก่าเนาะบางทีลงน้อยนึงแน่นอนถ้าเราเล่นเราใส่สปรินต์ไลน์สำหรับ5นาทีเราเมื่อยเนาะ
This slide shows lactic acid in the blood and in the muscle. อันนี้เป็นคือแอซิดเนาะอยู่ในเลือดและอยู่ในกล้ามเนื้อ So the higher the lactic acid, the more anaerobic work is being performed. หลายกว่ามีเรามีเนาะนักกีฬามีอยู่ในเลือดและอยู่ในกล้ามเนื้อเป็นเพราะว่าเราได้มีเฮ็ด anaerobic training ก่อนที่เรามีแข่งขัน So the upper panel shows the blood lactate, and you can see that the values on average are highest in the beginning of the game, just like you see on match analysis with the intensity. อันนี้เป็นอยู่ในเลือดเนาะของนักกีฬาอันนี้เป็นทางเล็กอันนี้เป็นทางที่สอง But when we look at the muscle lactate, we see that they are really high for certain players when they hit the peak periods. อันนี้เป็นอยู่ในกล้ามเนื้อของนักกีฬาพอเราเห็นว่าอันนี้เป็นนักกีฬาเนาะผู้หนึ่งอันนี้น้อยเนาะแต่ว่าคนอยู่นี่เนาะประมาณ4-5-6 คนอีหลาย So this shows us that firstly that elite football is a very anaerobic activity, and especially in these peak intensity periods, the anaerobic metabolism is very high. ให้พวกเราเข้าใจว่าสำหรับนักกีฬาที่เป็นมืออาชีพเนาะตอนเขาเจ้าเต้นเนาะเป็นลงสิเป็นตัวจริงเป็นคือเป็นเพลนฝึกซ้อมที่เป็น anaerobic เนาะ And if football is getting more and more intense, like we know it is, ในปัจจุบันเนาะความเข้มข้นเนาะอยู่ในตอนนักกีฬาแข่งมันบุกคือเก่าเนาะ and if now we have 5 substitutions, I'm guessing that the game will change, that we will have more substitutions. แต่ว่าในปัจจุบันนี้เขาสามารถเปลี่ยน5 คนได้เนาะบุกคือเก่าเป็น3 คนเดี๋ยวนี้เป็น5 คน I believe that football will become much more anaerobic. It will become much more like very high intensity rest, very high intensity, and this is what we also see if we compare tracking data from today to decades ago. เราคิดว่าบานเต้อยู่ในอนาคตน่าจะเป็น aerobic แรงกว่าปัจจุบันนี้คือมีความเข้มข้นหลายเนาะบูประมาณ5 นาทีเราลงเลยเรามีอีกเราลงเนาะแบบนี้เราเป็นอันนี้เป็นความคิดของเรา Yes, I'm going just to give you a very brief overview. Don't stress about it. เราให้พวกเจ้าเบิ่งซื่อๆเนาะบ่ต้องคิดหลาย But when we take muscle biopsies from players, muscle biopsies Like yesterday. คือเป็นอย่างของเมื่อวานนี้ตอนมีนักฮอกกี้เนาะเขาจะเบิ่งอยู่ในกล้ามเนื้อของนักกีฬาเนาะ we try to measure different substances that we know are related to performance. เขาจะเฮ็ดเป็น analyze อยู่ในกล้ามเนื้อของนักกีฬาเขาจะอยากพูดว่ามีอย่างอยู่ในเนาะมีหลายเนาะมีอย่างก็บ่พอเนาะให้เข้าใจเนาะ So that we can understand the underlying physiology behind football, and in this case in relation to these intense periods. ให้เข้าใจคือเป็นฟิสิกส์ศาสตร์เนาะของนักกีฬาตอนเตะตอนบ่เตะเนาะหรืออันนี้เป็นสำหรับนักเตะบาสเนาะแต่ว่ากีฬาอื่นๆมันคือกัน And we also take blood samples เขาจะเบิ่งเลือดของนักกีฬาคือกัน because we want to understand what happens. เพราะว่าเขาจะอยากเข้าใจว่ามีอย่างอยู่ในร่างกายของนักกีฬาเนาะ And what we see in these measurements is that we see, as I showed you, the blood and the muscle lactate are very high. We also see that muscle pH, the acidity in the muscles, is getting very low in these intense periods, and we know that this is related to performance. เขาจะเห็นอย่างอยู่ในเลือดของนักกีฬาและอยู่ในกล้ามเนื้อของนักกีฬาเขาจะเบิ่งสองอย่างเบิ่งหนึ่งเป็นแลคเตตเนาะที่เขาจะมีอยู่ในเลือดมันขึ้นไหลแต่ว่าส่วนเขาจะเบิ่งเป็นแอซิดเนาะอยู่ในกล้ามเนื้อกับเลือดเขาจะเห็นว่ามันลงไหล And we also see that when we look at blood values, we see that potassium in the blood
no potassium, เนี่ยโพแทสเซียม it's rising in relation to the intense periods of the game. ข้าเจ้าเห็นอย่างอีกเนาะเห็นมีโพแทสเซียมอยู่ในเลือดขึ้นเลย So if we're going to relate this to fatigue, อันนี้เป็นเกี่ยวกับการฟื้นบ่เป็นการฟื้นตัวบ่เป็นเมื่อล้าของนักกีฬา we know that fatigue is very, very complex. พวกเจ้าอยากเข้าใจว่าเป็นอย่างนักกีฬาเมื่อยล้าเนาะเมื่อล้าเป็นอย่างเนาะข้าเจ้าอยากเข้าใจอันนี้มาเตไซเนาะ And we have fatiguing mechanisms in the brain, เนาะข้าเจ้าเบิ่งอยู่ในสมองของนักกีฬาเนาะ and we have it related to the neurosignal from the brain to the muscles, and we also have it inside the muscle. แน่นอนเกี่ยวกับกล้ามเนื้อของนักกีฬาคือกันเนาะอยู่ในกับอยู่นอก And I'll give you an example. เนาะแล้วให้พวกเจ้าเห็นแบบอย่าง So this is running speed. อันนี้เป็นความไวของนักกีฬาเนาะอันนี้ความไว And this is based on values from the best runners in the world. อันนี้เป็นมาจากนักเล่นที่เป็นมืออาชีพเลยเนาะอยู่ในโลก So the black circles are showing Usain Bolt when he's setting the world record. คืออันนี้ this one right คืออันนี้เป็นยูเซนโบลต์เนาะคอยบ่ฮู้พวกเจ้ารู้จักแล้วเนาะเป็นแต่ว่าเป็นนักเล่นที่ดีที่สุดอยู่ในโลก So you can see that he is accelerating. อันนี้ตอนเราใส่เราเล่นไวขึ้น Reaching top speed. อันนี้เป็นท็อปสปีดตอนของเราเนาะเรา From this point, around 70% of the race, he starts to lose pace. แต่ว่าหลังจาก70เมตรเนาะเพราะเราเล่นเป็น100เมตรเนาะ100เมตรซื่อๆหลังจาก70เมตรเนาะความไวของเราลง Because he's fatiguing เป็นหยังเพราะว่าเราเมื่อยมีเมื่อยล้า at muscular level. และอยู่ในกล้ามเนื้อของเรา And just below, we have the world record in 400 meters. อันนี้เป็น400เมตรเนาะอันนี้เป็น100เมตรอันนี้เป็นนักเล่น400เมตร Where we see very high acceleration and then slowly fatigue getting really dramatic at the end of the race. อันนี้ก็คือการตอนนักเล่นเป็น400เมตรเนาะอยู่ในประมาณ100หรือ150เมตรเล็กเนาะเขาเจ้าฮอดความไวที่ไวที่สุดเนาะแต่ว่าหลังจากนั้นลงความไวของนักเล่นเนาะ And if we compare that to a 10K run, อันนี้อีกอันนึงเป็นตอนนักเล่นเป็น10กิโลเมตร the runner is being very stable, but at the end he can run faster, but that's because he's pacing. He's pacing himself to that. คือนักเล่นที่เล่นเป็น10กิโลเมตรเนาะแต่กิโลเมตรศูนย์พอประมาณกิโลเมตรสุดท้ายเนาะความไวของเรามันคือกันเลยแต่ว่าบางทีกิโลเมตรสุดท้ายหรือ500เมตรสุดท้ายเราพยายามใส่เต็มที่เนาะความไวของเราขึ้นหน่อยนึง So he's still fatiguing, but he still has some power to raise the speed. But this is because he's been pacing himself based on feedback from his body. บางแน่นอนเนาะอยู่ในกิโลเมตรสุดท้ายเรากำลังมีเมื่อยล้าแต่ว่าตอนเราเล่นกิโลเมตรศูนย์กิโลเมตรเก้าเนาะบางทีเราบ่เฮ็ดเต็มที่เนาะเราเฮ็ด95%และ5%สุดท้ายที่เรายังมีเราใส่เป็น100%เลยเนาะอยู่ใน500เมตรหรือ1กิโลเมตรสุดท้าย And if we look at the different scientific studies that have been doing in team sports, what happens when we fatigue, it's a wide range of effects. คือเป็นนักวิทยาศาสตร์เนาะอยากเข้าใจว่าเมื่อยล้าเป็นหยังมีเมื่อยล้าเนาะมีหลายอย่างเนาะที่อธิบายได้ Physical performance, mental performance, technical performance, tactical performance, all of these aspects are compromised by this type of fatigue. แน่นอนถ้ามีเมื่อยล้าเนาะมีปัญหากับหลายอย่างเป็นคือฟิสิกส์ศาสตร์เรื่องเป็นแทคติกมันบ่คือกันแล้วเทคนิคของนักกีฬาลงเนาะทุกสิ่งทุกอย่างลงเนาะเพราะว่านักกีฬามีเมื่อยล้า And we know that when
we are activating our muscles. We need to send signals from the brain via the spinal cord to the muscles. เนาะอันนี้เป็นต้นเฮาเฮ็ดกำลังออกกำลังกายเนาะ When we do that, when we send these signals to the muscle, we lose potassium from the muscle cells. เป็นคือเฮาให้สัญญาหากำเนื้อคือต้นเฮาเฮ็ดกีฬาเนาะเฮาเล่นกีฬาและเฮาได้เห็นว่าโพแทสเซียมเสีย When we do really intense work, like in the peak periods of a football match, the signals are very, very powerful, and then the more powerful the signals, the more potassium we lose from the cell. จนเฮาใช้ความเข้มข้นหลายเนาะจนพวกเขาเล่นกีฬาโพแทสเซียมเสียหลายเนาะ And when the potassium levels, when we lose too much potassium from the cell, from the muscle cell, we can't activate it anymore. Even if we send very powerful signals, we can't activate it because of fatigue. สุดท้ายตอนมีเมื่อยล้าอันนี้เนาะเป็นคือโพแทสเซียมอยู่ในกล้ามเนื้อมันบุพอแล้ว This is why we have a protein in the muscle. อันนี้เป็นอย่างเฮามีเขาเจ้าเรียกว่าเป็นโปรตีนเนาะอยู่ในกล้ามเนื้อ And it's called the sodium potassium pump. เขาเจ้าเรียกว่าเป็นโซเดียมโพแทสเซียมพัม And it's pumping the potassium back into the muscles. ให้เพราะว่าตอนพวกเจ้าใส่ความเข้มข้นหลายเนาะมีโพแทสเซียมออกแต่ว่ามีอันนี้ให้โพแทสเซียมเข้าอีก So the potassium that we lose from the muscle when we do intense exercise, ตอนโพแทสเซียมออกจากกล้ามเนื้อเนาะตอนเฮาออกกำลังกายเนาะ we have the ability to pump it back into the muscle cell. มีอันนี้ตัวที่เราได้อธิบายเนาะให้โพแทสเซียมเข้าอีกเนาะอยู่ในกล้ามเนื้อและอยู่ในเลือด So this is how it works. มันมาเป็นคือเข้าและออกเนาะบ่ออกและเข้าอีก The muscle cell is being activated by the nervous system. อันนี้ตอนเฮาให้สัญญาหากล้ามเนื้อเนาะ We lose the potassium through these channels. โพแทสเซียมออกจากกล้ามเนื้อเนาะ But the sodium potassium pump is pumping the potassium back into the muscle cell. แต่ว่าโซเดียมโพแทสเซียมพอมเนาะให้โพแทสเซียมเข้าอีก Okay. Can we train the sodium potassium pump? เขาสามารถฝึกซ้อมโพแทสเซียมโซเดียมพอมได้บ่เขาซ้อมได้บ่อันนี้บ่ Yes, we can. เขาเฮ็ดได้ How can we train it? เฮ็ดได้เป็นแนวใด With speed endurance reduction training. กับ speed endurance เนาะ This is why we have to intensify the training. เดี๋ยวนี้พอเจ้าเข้าใจว่าเป็นหยังต้องใส่ความเข้มข้นตอนพอเจ้าซ้อม Because when we have these peak periods, หลังจากประมาณ5นาทีที่นักกีฬาเฮ็ดเต็มที่ the players are fatiguing. นักกีฬากำลังมีเวลาเนาะ They are fatiguing because we lose the potassium from the muscle cell. เพราะว่าโพแทสเซียมเสียเนาะออกจากกล้ามเนื้อ The better trained we are, แต่ว่าแน่นอนถ้านักกีฬาฟิตเนาะ the more we can tolerate from powerful signals because we can pump the potassium back into the cell. ถ้านักกีฬาฟิตเลยเนาะโพแทสเซียมเข้าอีกอยู่ในกล้ามเนื้อ So this is why we need to understand the physiology behind football. อันนี้มันเป็นอย่างพวกเขาต้องเข้าใจฟิสิกส์ศาสตร์เนาะมีกับบัตเต้เนาะ So that we can argue that we train at higher intensity, we do speed endurance production training, even if we have to compromise perception, cognition, tactical elements, because this is important. This is highly, highly important. เราอยากพวกเจ้าเข้าใจว่าสำคัญสุดเป็นความเข้มข้นที่พวกเจ้าใส่อยู่ในการฝึกซ้อมของพวกเจ้าเนาะคือพวกเจ้าอยากใส่สปีดอยู่ในแพลน
อันนี้เป็นสำคัญสุดบางทีพอเจ้าคิดว่าโอ้อยู่ในแพลนฝึกสอนของคอยมื้อนี้คอย10 นาทีออกคอยอยากเฮ็ดเป็นแทคติกหรือเทคนิคสุดท้ายพอเจ้าบ่เฮ็ดเนาะสำคัญสุดเป็นใส่ความเข้มข้นอยู่ในแพลนฝึกสอนของพวกเจ้า Before we take a break, ก่อนพักผ่อน we will go a little through exercise physiology in relation to fatigue during prolonged exercise because we have another type of fatigue in football. เพราะมีเวลาอีกอันนึงที่เราสิอธิบายเดี๋ยวนี้เนาะแต่อันนี้เป็นต้นพวกเจ้าซ้อมโดนเนาะ So the objective is to understand the nature of fatigue that occurs at the end of a football match. เราอยากพวกเจ้าเข้าใจเนาะเราอยากอธิบายเรื่องเป็นเมื่อยล้าหลังจากที่เนาะจนท้ายเกม To understand the recovery process from this type of fatigue. เข้าใจการฟื้นตัวที่ต้องเฮ็ดเนาะสำหรับนักกีฬา And to understand potential physiological causes of this fatigue. และเข้าใจเป็นฟิสิกส์ศาสตร์เนาะเป็นอย่างเฮามีเมื่อยล้าเนาะหลังจากที่ So now we're talking about this type of fatigue that occurs in the end of the game. เนาะเดี๋ยวนี้บ่แม่นว่าตอนเต้นเนาะบางทีหลังจาก10 นาทีพวกเจ้าอันมีเมื่อยล้าหลังจาก10 นาทีพออยู่ใน5 นาทีนักกีฬาได้เฮ็ดเต็มที่เนาะเดี๋ยวนี้เราอธิบายท้ายเกมเนาะเป็นอย่างมีเมื่อยล้า And we know from the first day that this happens quite early in the game. Already after 15 minutes we start to lose the ability to do high intensity work, both in ball possession and without ball possession. คือเราได้อธิบายแล้วเนาะหลังจาก15 นาทีนักกีฬาเริ่มเมื่อยแล้วหลังจาก15 นาที Also, when we look at the distribution of the most intense periods of the game, where do they occur? The most intense periods of the game, the black bars, they predominantly occur early in the game and almost not at all at the end of the game. แน่นอนอยู่ใน15 นาทีแรกตอนพวกเจ้าแข่งขันเนาะมีอยู่ในเกมมีความเข้มข้นหลายสุดเนาะอันนี้ปกติเนาะหลังจากนั้นลงเนาะเพราะ15 นาทีสุดท้ายบ่มีเลย The same is when we look at the least intense periods of the game. เนาะตอนบ่มีความเข้มข้นเนาะอยู่ในเกม They predominantly occur at the end of the game, last 15 minutes. แน่นอนเป็นอยู่ใน15 นาทีสุดท้าย We know that when we take players out after the game and do repeated sprints, so three 30-meter sprints, they sprint slower. เนาะหลังจากเต้นเนาะถ้าพวกเจ้าเอานักกีฬาให้เขาเจ้าสปรินต์3 เทื่อเนาะความไวบ่คือเก่าเนาะบ่แม่นคือตอนเต้นเนาะก่อนเต้นเนาะ And we know that when we test players with intermittent tests after the game, they really fatigue. อันนี้เขาเจ้าให้เป็น testing ก่อนเต้นเนาะและหลังจากนั้นเนาะมันบ่คือเลยเนาะ So these are direct evidence for this type of fatigue. อันนี้ให้พวกเจ้าเข้าใจแน่นอนหลังจากเต้นเนาะนักกีฬามีเมื่อยล้าเนาะนักกีฬาเมื่อยล้าเนาะ When we do sophisticated measurements of muscle function, of the ability to generate force, เนาะเขาเจ้าเบิ่งถึงเนาะเรื่องกล้ามเนื้อเรื่องแห้งมีอยู่ในกล้ามเนื้อ we see that this is before the game, this is after the game. อันนี้เป็นก่อนแข่งขันอันนี้เป็นหลังจากนั้นเนาะ0 ชั่วโมง24 ชั่วโมง48 ชั่วโมงพอ72 ชั่วโมง And we see that 24 hours muscle function is still down. 48 hours is still down. It's not only until the third day that it's getting back. เนาะพอจะเห็นได้เนาะหลังจาก24 ชั่วโมงเนาะและ48 ชั่วโมงนักกีฬายังเมื่อยอยู่ยังมีเมื่อยล้าเนาะแต่ว่าหลังจากนั้นมันดีขึ้นแล้วเนาะ So the type of fatigue that occurs in relation to the most intense periods of the game is a type of fatigue that has a very fast recovery. เนาะตอนมีเมื่อยล้าอยู่ในเกมเนาะมันบ่ฮอด5 นาทีหรือ10 นาทีเขาจะมีแห้งมาแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นเมื่อยล้าที่พวกเจ้ามีหลังจากแข่งเนาะมันบ่คือมีเมื่อยล้าอยู่ในเกมและเมื่อยล้าหลังจากเตะเนาะ But the type of fatigue that occurs at the end of the game is long lasting.
เมื่อไรที่นักกีฬามีหลังจากเตะเนาะต้องใส่เวลาโดน up to 3 days. เพราะ3 มื้อเนาะฟื้นตัวของนักกีฬาเนาะเมื่อไรเนาะที่เขาจะมีอยู่ไหน So we have to acknowledge how demanding the game is for those players that play a full match. ต้องเข้าใจดีๆเนาะการต้องการอยู่ในเกมเนาะที่พอจอยากได้จากนักกีฬาแน่นอนหลังจากเตะเนาะเขาจะเมื่อยแห้งเนาะเพราะ3 มื้อ So if we talk about fatigue, right? After the game, the long-lasting fatigue. Because now if you watch the EPLs, the top players, they play every 3-4 games. Over time, does it kind of affect their performance? Because we see that these players actually, time and time again, season after season, they keep getting better. And so how does it work in that sense? With very little rest, or is it because they really been taken care? The other parts of the environment is taking care of them. Yeah, that's a very good point. Yeah, อันนี้เป็น translate the question. Yes. first. อันนี้เป็นคำถามที่ดีจากคนไทยเนาะเราถามว่าคืออยู่ประเทศอังกฤษเขาจะเตะทุกๆ3 มื้อเนาะเป็นอย่างนักกีฬาทุกๆปีเฮ็ดดีขึ้นเราอยากเข้าใจว่าเป็นอย่างเนาะเพราะว่าพอจะเห็นอันนี้หลังจาก3 มื้อเนาะอยู่ใน3 มื้อนักกีฬายังเมื่อยอยู่แต่ว่าเราอยากรู้ว่าเป็นอย่างทุกๆปีเขาจะพัฒนาเนาะ Yeah, first I would say that it's because the players are being managed very well. เนาะเราคำตอบของเราเป็นเกี่ยวกับการคุ้มครองของนักกีฬาแน่นอนผมเห็นว่าตอนเขาเจ้าพักเป็นมื้อพักเลยเนาะเขาเจ้าซ้อมประมาณทุกมื้อ But at the same time, we see that the squads have become huge in the big teams, and the rotation of players is done in a very clever way. อีกอันนึงอยู่ในอาทิตย์เนาะทีมหนึ่งมีนักกีฬาประมาณ20 คน23 คนแต่ว่าในปัจจุบันนี้ทีมหนึ่งมีประมาณ30 คน35 คนพอ100 คนเนาะทีมเชลซี And you have some players that, even if they have big squads, that play all the time. แต่ว่าบางทีมมีนักกีฬา40 คนแต่ว่าบางคนเตะทุกนัดเนาะ And those are the really robust players. แต่ว่าแน่นอนอันนี้เป็นนักกีฬาที่มีความฟิตหลายสุดเนาะ But at the same time, the injury risk, the injury prevalence has never been bigger. แต่ว่าเป็นอันตรายสำหรับนักกีฬาเนาะเตะ70 นัดต่อปีหรือ80 นัดเนาะอันนี้อันตรายเนาะบางทีนักกีฬาเจ็บ 80% of all injuries in football occur during the game. 80% จากการบาดเจ็บของนักกีฬาต่อทุกปีเนาะเป็นตอนแข่งขันบ่แม่นตอนซ้อม Very few injuries occur in training. 20% เป็นตอนซ้อมเนาะ80%เป็นอยู่ในเกม And there are some very good reports from UEFA. Guy called Jan Ekstrand has done some fantastic work on injuries. เดี๋ยวเขาจะพยายามเข้าใจว่าเป็นอย่างนักกีฬาเจ็บตอนแข่งแต่ว่าบางทีบ่เจ็บตอนซ้อม And they really show that the more you play, the higher the injury risk. And they really show that due to the higher number of games that are being played, the injuries are exploding. Also, serious injuries such as ACLs. And เขาจะเห็นว่าในปัจจุบันนี้นักกีฬาบุกเก่าเนาะบางทีในปี1990เขาจะมีประมาณ40 นัด45 นัดต่อปีในปัจจุบันนี้มีประมาณ75 เนาะและอันนี้เป็นอันตรายสำหรับนักกีฬามีการบาดเจ็บหลายเนาะอยู่ในทุกๆทีม and this is also why we have 3 days as a minimum between games. อันนี้เป็นอย่างเขาจะใช้ปกติ3 มื้อเนาะก่อนแข่งขันเนาะมีแต่ทุกๆ3หรือ4 มื้อเนาะบ่แม่นทุกๆมื้อหรือทุกๆ2 มื้อ When we do eccentric exercise, eccentric exercise yesterday when we talked about power training, we talked about concentric exercise yes. and eccentric exercise. When we do eccentric exercise, when we work while the muscle is being lengthened. ตอนก็จะซ้อมเนาะเป็น eccentric คือเราได้อธิบายเมื่อวันนี้แล้วเนาะตอนเป็นคนตอนกล้ามเนื้อเนาะเฮ็ดง่ายขึ้นเนาะ We get small micro injuries in the muscle cell.
มันมีการบาดเจ็บหลายอยู่ในกล้ามเนื้อ And we can measure how big that is by measuring a protein called creatine kinase. We measure it in the blood. ข้าเจ้าได้รู้อันนี้เพราะว่าข้าเจ้าเบิ่งโปรตีนอยู่ในเลือดของนักกีฬา So if creatine kinase is going up, it's because we have a lot of damage to the muscle cell. ถ้ามีครีเอตินหลายอยู่ในเลือดมันเพราะว่าบางทีนักกีฬาเจ็บเนาะอยู่ในกล้ามเนื้อเนาะอันนี้เกี่ยวกับกล้ามเนื้อของนักกีฬาเนาะ And we see that when we play a game, it increases, but still 2 days after, it's still very high. อันนี้เป็นครีเอตินอยู่ในเลือดเนาะอันนี้เป็นก้อนมีแข็งขันเนาะก้อนเต้เนาะอันนี้เป็นหลังจากนั้น24ชั่วโมงกับ48ชั่วโมงยังมีหลายอยู่ในเลือดเนาะตัวครีเอติน And if we look at how different parameters recover from the game, อันนี้เป็นเกี่ยวกับการฟื้นตัวของนักกีฬาเนาะหลังจากเต้เนาะ okay, just Sorry. The red one down here. this one. So, if we look at muscle glycogen, this is the storage of carbohydrates or sugar in the muscle. อันนี้เป็นเกี่ยวกับกล้ามเนื้อของนักกีฬาเนาะไกลโคเจนเป็นคือน้ำตาลเนาะอยู่ในกล้ามเนื้อเนาะ We see that it's high when the game starts. อันนี้เป็นก้อนเต้เนาะมีหลายอยู่ในกล้ามเนื้อ It drops very fast 1 ชั่วโมง during the game. อันนี้เป็นต้นเต้เนาะลงเลย And one day it's not back. 24ชั่วโมงหลังจากเต้ขึ้น Second หน่อย day, นึง second day it's not back. อันนี้หลังจาก48ชั่วโมง On the third day it's back. มีแต่หลังจาก72ชั่วโมงขึ้นคือเก่า If this was Tour de France bicyclist, ถ้าอันนี้เป็นคือรถทิพย์เนาะเขาจะว่าเป็น Tour de France เนาะเฮ็ดทุกๆเดือน7เนาะอยู่ประเทศฝรั่ง he would be down here after the race, after a race. every day Yeah. ทุกๆมื้อลงฮอดอยู่นี่เลยเนาะ But he will be back here the day after. แต่ว่าหลังจาก24ชั่วโมงขึ้นคือเก่า Because when you're cycling, you don't have the eccentric work. เพราะว่าตอนพวกเจ้าขี่รถทิพย์บ่มี eccentric เนาะ So you don't get these micro injuries to the muscle cell. คือมันบ่สร้างปัญหาหากล้ามเนื้อตัวเอง And this is why the recovery of glycogen is very, very slow in football. อันนี้มันเป็นอย่างการฟื้นตัวของไกลโคเจนมันใช้เวลาหลายตอนเตะบอล And we also, when we look at performance, อันนี้ตอนพวกเจ้าเบิ่งการปฏิบัติ it's down and it's not only back until 3 days after. ใช้เวลา3มื้อคือเก่า If we ask the players to rate how sore they are in the quadriceps, very sore after, not even back after 3 days. อันนี้ก็คือการเรียกการเมื่อยล้าของนักกีฬาต้องใช้เวลาประมาณ3มื้อเพียงเป็นคือเก่าเนาะ So this affects what we can do on the day after the game. This affects on how we can train the second day of recovery. เป็นอย่างเราอธิบายอันนี้ให้พวกเจ้าเข้าใจเนาะ24ชั่วโมงหลังจากเตะกับ48ชั่วโมงพอ72ชั่วโมงหลังจากเตะเนาะพวกเจ้าต้องเฮ็ดหยังกับแผนฝึกซ้อมของพวกเจ้าเนาะ So fatigue develops towards the end of the game. แน่นอนเมื่อล้ามีหลายตอนตายเกมเนาะ And the players are in most cases not fully recovered again until 3 days after. ให้อันนั้นการเฟื้อตัวของนักกีฬาใช้เวลาประมาณ3มื้อหลังจากเตะเนาะ And the muscle glycogen is lowered after the game and has a very, very slow rate of rebuilding after. ในเรื่องไกลโคเจนอยู่ในกล้ามเนื้อของนักกีฬาคือกันต้องใช้เวลาประมาณ3มื้อเนาะพอเป็นคือเก่าโอเคเรียกบ้านเนาะ Any questions?
มีคำถามบอก Okay, so we'll do like 10 minutes now 10 นาที where you talk to your friend ปรึกษากัน and you discuss. Now it says fatigue towards the end of the game, but you go through the first presentation that I had on fatigue in relation to the most intense periods, the potassium, that type of fatigue, but also fatigue at the end of the game. And you ensure that you can help your friend to understand, discuss which implication this has for football performance and for training. ให้พวกเจ้าปรึกษากันเนาะเกี่ยวกับเวลาของนักกีฬาอยู่ในเกมเนาะและหลังจากเตะเนาะ So you have 10 minutes. After 10 minutes, or when you feel that you are set, you can go. We take a short break, 10 minutes more, and then we talk a little about recovery procedures after. เนาะพวกเจ้าปรึกษากันประมาณ10 นาทีหลังจากนั้นเราให้พวกเจ้าพักผ่อนอีก10 นาทีแล้วสุดท้ายพวกเจ้ากลับห้องและเราสิลงเกี่ยวกับการฟื้นตัวของนักกีฬาเนาะ So 10 minutes 10 นาที to discuss, ปรึกษากัน 10 minutes to drink coffee and stretch your legs. 10 นาทีปรึกษากัน10 นาทีไปกินกาแฟหรือพักผ่อน Then we start again. เอาสิลงอีก We start again at 35. เนาะตอน11:35 นาที 11:35. Mì xong, là đây là cái mì xong nha. Mì anh chỉ nước bên người này game nó, cứ còn là khi làเราเห็นเต็มที่ประมาณ5 นาทีหลังจากนั้นเรามี5 นาทีหรือ10 นาทีเราบ่ไหวแล้วเนาะอันนี้เป็นเวลาที่1เวลาที่2เป็นหลังจากเตะ ขอบคุณผู้นะ